ที่สมัครเป็นประธานนักเรียนค่ะขอบคุณค่ะถือไว้สองมือถ่ายไว้ขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงพาเรน่าค่ะอยู่ชั้นป .6 ทับ2ค่ะที่สมัครเป็นรองประธานค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยนี่หน้าตาของ6/2นะครับนะทั้ง7คนต่อไป6/3เชิญครับสลับกันถือเปล่าครับถือยังไม่ได้ดำแสบแวบแสบไหมแสบ6/3ผู้ชาย1 คน6/1ผู้ชาย6/3ผู้ชาย2 คนจะได้ไง1 2ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายนะครับทั้ง3 ห้องนะครับจากนั้นก็แนะนำตัวให้รู้จักในวันนี้เพราะว่าบางคนจะไม่อยู่3 วันเปิดว่าจะเปิดสัปดาห์หน้ามาทุกวันไม่อยู่แล้วจะมาสุ่มเลือกตั้งเลยเพราะฉะนั้นให้รู้จักไว้ก่อนนะในแบบนี้แล้วเดี๋ยวฝากนโยบายฝากอะไรต่างๆไว้ให้เพื่อนๆนะรู้ทีนโยบายแล้วนโยบายยังเดี๋ยวให้ประกาศที่เบอร์ทีนี้มาครับทราบเบอร์นะว่าห้องไหนจะเป็นเบอร์อะไรนะและจดจำไปด้วยนะครับอาจจะตรงห้องไม่ตรงห้องไม่รู้นะเบอร์ก็จะมี3 เลขตามที่สมัครนี่แหละ1 2 และ 3นะครับหัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีมมานะเดี๋ยวจับฉลากเลือกเบอร์ในการจับฉลากก็จะมีลำดับในการจับใครจะจับก่อนจับหลังให้มาได้ออกมาได้ออกมาใครออกจับก่อนน้อยออกนี่จับก่อนนะครับต่อไปวันนี้เป่ายิงฉุบนะครับทีนี้การเป่ายิงฉุบแบบนี้เป่ายิงฉุบมีอะไรบ้างกระดาษ2 กรรไกร3 กระดาษทำเลยกรรไกรค้อนเอามือลงทีนี้ของครูไม่ใช่กระดาษให้ทำแบบนี้กระดาษนะทำนะจะขอดูขอให้ทำแบบนี้ขอทำมือชนกันกรรไกรไขว้แขนทำท่านะดูว่าออกถูกไหมยางยิงยาวปักเป่ายิงชุบอันนี้ออกเลยขอจะไม่ออกเลยใคร
สามหมายเลขนี้เชิญองค์พระตึกจับก่อนครับไปดูเบอร์อะไรเอาไปเพื่อดูเบอร์อะไรทีนี้หมายเลขหนึ่งได้แก่ทีมไหนลูกเรือห้องสองครับได้หมายเลขหนึ่งจำไว้นะหมายเลขหนึ่งคือวงทับสองนะครับที่เป็นหมายเลขหนึ่งนะต่อไปหมายเลขสองคือ6/1หมายเลขสองแล้วหมายเลขสามคือ6/3เพราะฉะนั้น6/3หมายเลขสามจะตรงห้องส่วนวงที่1วงที่2จะไม่ตรงห้องนะวงที่2ได้หมายเลข16/1ได้หมายเลข2นะครับรู้เบอร์แล้วทีนี้ในการหาเสียงนะครับ เราไม่อนุญาตแล้วนะพอดีอัดกำหัว1 ครั้ง 2 ครั้งได้ข่าวมามีคนบอกว่าถ้าเลือกพี่จะให้ลูกโป่งอันนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรือว่าอย่างนี้เป็นการซื้อสิทธิ์ไหมซื้อสิทธิ์ไหมสิทธิ์ของเรานะใจของเราให้ใครมาซื้อไหมไม่เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ไม่ให้เอาไม่มีถ้าเบอร์ไหนได้ข่าวนะครับมีนะครับไปหาเสียงโดยวิธีการจะเอาต้นให้น้องกับที่ให้น้องให้ที่ถือว่าเป็นผิดหลักประชาธิปไตยซึ่งถ้าเติบโตไปก็ผิดกฎหมายเลยเพราะฉะนั้นเรียนรู้ตั้งแต่เด็กนะครับลูกไม่มีการใช้การซื้อสินขายเสียงเพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์นะครับเลือกให้สร้างสรรค์หาสิ่งให้สร้างสรรค์เราจะทำนู่นทำนี่อะไรพี่ไม่ใช่พี่อะไรนี้ได้ไม่ว่ากันเราก็ดูตรงนี้คนที่จะใช้สิทธิ์ก็พิจารณาว่าพี่คนไหนทีมไหนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำของเราเพราะว่าจะต้องอยู่ของเราเป็นเพียงสาวเป็นประธานเรียนเพราะนั้นดูที่ความสามารถของลูกจะเป็นหลักหรือความสามารถของเราส่วนในการทั้งหมดเปิดนี่แหละเพราะจะมาจากเสียงของเราทั้งหมดไม่อยู่ในทีมประธานเรียนทั้งหมดแต่จะมี1 คนที่ทีมนั้นได้เสียงสูงสุดเป็นประธานเรียนไปคนละ4 นาทีนะคนละ4 นาทีครับ 2 ครั้งทีนี้จะให้พูดในวัยสั้นอันนี้คือจะแสดงถึงไหวพริบของประธานนักเรียนนะครับว่าเขาจะพูดอะไรกับพวกเราเรื่องง่ายสั้นๆคนที่ต่อที่สุดแพ้ต้องพูดก่อนครับเจอครับข้าวของเนี่ยแนะนำตัวเองครั้งหนึ่งและบอกน้องไปว่าหนูหมายเลขอะไรและก็แถลงด้วยวัยสั้นๆเชิญครับเบอร์ 3นะคะในเรื่องนโยบายของพี่ก็คือพี่รู้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าพี่โมโหมันไม่เคยทำจริงเลยพี่ก็เลยว่าปีนี้พี่ว่าพี่จะทำจริงคือจะทำตลาดมือ 2โอ้ตลาดมือ 2ในการให้น้องๆเอาของที่ลงที่ใช้แล้วก็ใช้ใหม่ได้นำมาขายกับเพื่อนแล้วนโยบายนี้คือช่วยกันเก็บขยะตรงระเบียงหรือบันไดค่ะหมายเลขพ่อหนูฟังลูกหมายเลข 1นะครับที่มีโครงการตลาดมือ 2นะคะแต่เรื่องนี้พี่ต้องไปศึกษาดูก่อนพี่ถึงจะได้จ่าย
ก่อนพูดก่อนนะต่อไปหมายเลข2นะครับแนะนำโดยมันนี้ก็แนะนำหมายเลขตัวเองแล้วก็ เองใช้ไป5 นาทีเราก็ต้องทำ5 นาทีนะ ไม่เราทำไป2 นาที เบอร์สองนโยบายของเราถือว่าเราจะสอนน้องเล่นกีฬาต่างๆเช่นบอลแบดมินตันแล้วเราก็จะมีการทำโยคะการเก็บขยะแรกเพื่ออุปกรณ์เช่นดินสอปากกาอย่างลดต่างๆได้จะทำให้โรงเรียนของเราดีขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ได้ใช้ไม่เรื่องที่เราต้องมันเริ่มคือเราจะบอกว่าเราจะลงมือทำ โปรโมทอยากเล่นกีฬาสองนะครับทั้ง3หมายเลขนะยกมืออีกครั้งหนึ่งให้น้องเห็นชัดๆหมายเลข1ยกมือเป็น6 ทับ 2นะครับหมายเลข2ยกมือเป็น6 ทับ 1นะครับหมายเลข3ยกมือเป็น6 ทับ 3นะครับยกมือลงนะทั้ง3เป็นเรื่องนี้นะครับการวางแผนและในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หมายเลขตัวเองแล้วก็หาเสียงอย่างสร้างสรรค์นะครับช่วงหาเสียงในสัปดาห์หน้าแล้วเราจะการเลือกตั้งที่เขาดูคนไหนที่จะมาสอนเป็นผู้นำพวกเราใช้สิทธิ์ของเราเลือกคนนั้นแต่วัน